เชิญชวนให้เรามาทำความดีความดีที่ไม่มีสิ้นสุดไม่มีวันสุดท้ายโซดากอตุนจาริยาคือทางกุศลอันไหลรินวากาฟที่เราทำไปเป็นอามาในหนทางของอัลลอฮ์มดีนะดูสามเชิญชวนให้เรามาทำความดีความดีที่ไม่มีสิ้นสุดไม่มีวันสุดท้ายโซดากอตุนจาริยาคือการกุศลอันไหลรินวากาฟที่เราทำไปเป็นอามาในหนทางของอัลลอฮ์ Ramadan is the month of mercy.